สวัสดีค่ะโครงการละครเวทีเฉลิมพระเกียรติ Sound of Love เสียงแห่งความจงรักภักดีเป็นละครเวทีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเถลิมถวัลการครองราชสมบัติครบ 70 ปี ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเปิดให้นักศึกษาเข้ามีส่วนร่วมในการแสดง เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะการแสดงละครเวทีที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ค่ะมีชื่อเรื่องว่าอะไรคะชื่อเรื่อง1/70พระราชาการเวลาประชาชนพอจะเล่าเนื้อเรื่องแบบสังเขปได้ไหมเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มีแม่กับลูกเนี่ยเขาเกิดความขัดแย้งกันในเรื่องของอุดมการณ์เพราะว่าคุณแม่เนี่ยชื่อว่าท่านผู้หญิงนาราการเนี่ยเป็นท่านผู้หญิงที่ทำงานถวายในหลวงแล้วก็ส่งลูกชายที่ชื่อว่าปัตภีเนี่ยไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่เด็กคราวนี้ปัตภีเนี่ยก็เนื่องด้วยความที่เขาเป็นเด็กนอกอ่ะไปโตที่เมืองนอกแล้วก็เรียนที่เมืองนอกเขาก็ไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมคุณแม่ถึงต้องเศร้ามากเวลาที่มีข่าวในหลวงสวรรคตทำไมคนไทยถึงต้องแต่งดำทั้งประเทศแล้วทำไมแม่ถึงต้องทุ่มเทให้กับการถวายงานในหลวงตลอดชีวิตที่ผ่านมาแล้วอันหนึ่งที่เขารู้สึกได้ก็คือว่าแม่ทำเพื่อคนอื่นมากเกินไปจนลืมเขารู้สึกว่าเขาโดนทิ้งมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ปัทภีได้ไปเรียนรู้ว่าทำไมแม่ถึงต้องทุ่มเทให้ในหลวงและทำไมคนไทยถึงรักในหลวงละครเรื่องนี้เป็นละครที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้ทุนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพทำละครถวายในหลวงโดยที่ให้มหาวิทยาลัยส่งโครงการเข้าไปคัดเลือกก็มีมหาวิทยาลัยที่ส่งโครงการเข้ามาคัดเลือกทั้งหมด27มหาลัยแล้วคัดให้เหลือแค่9มหาลัยราชมงคลพระนครเป็น1 ใน 9ที่ได้รับคัดเลือกให้ทำโครงการนี้ในนามรัฐบาลในบรรดาการในการทำละครเรื่องนี้ก็คือตอนที่เราได้รับเลือกให้ทำละครตอนนั้นในหลวงยังไม่สิ้นในหลวงรัชกาลที่ 9ยังไม่สิ้นพระชนม์เราก็รู้สึกว่าเราอยากทำเพราะว่าเราทำดีมันชื่อโครงการว่า Sound of Love เสียงแห่งความจงรักภักดีแต่พอในหลวงสวรรคตปุ๊บแรงบันดาลใจมันเริ่มเปลี่ยนมันรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นอันที่ชาวราชมงคลพระนครเนี่ยต้องทำแล้วล่ะเพราะว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะทำเป็นครั้งสุดท้ายถวายท่านก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เรามีเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว1/70เนี่ยรหัสเลขเนี้ยมันคือเราจะพูดเรื่องสัจจะวาจาที่พระองค์ท่านเคยกล่าวไว้ว่าถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะทิ้งประชาชนได้ยังไงนี่หมายถึงในหลวง1พระองค์ต่อ70เนี่ยหมายถึง70ปีที่พระองค์ครองราชย์จนสิ้นพระชนม์และหมายถึง70ล้านคนที่ในหลวงจะต้องดูแลเนี่ยครับเป็นที่มาถามว่า1/70นี่ใครคิดเป็นนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยครับเขามาร่วมกันพัฒนาบทมาร่วมกันคิดไอเดียคิดคอนเซ็ปต์ก็เลยกลายมาเป็น1/70พระราชาการเวลาประชาชนใช่น่าดูมากครับฝากก็คือว่าเราเล่นแค่3 รอบวันที่8 1 รอบเวลาบ่ายโมง8 เมษายนวันที่9 เมษายนเราเล่นอีก2 รอบเวลา10 โมงกับบ่ายโมงตอนนี้บัตรเริ่มจะหมดแล้วก็อยากให้คนไทยได้ดูแต่คนไทยเนี่ยอาจจะมาดูกันไม่ครบหรอกคนรักมงคลพระนครต่างหากที่ไม่ควรพลาดได้รับบทบาทอะไรในการแสดงละครเวทีเรื่องนี้คะครับก็ได้รับบทเป็นปัตตภีครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะเป็นพระเอกในเรื่องครับแล้วบทบาทเป็นอย่างไรอะคะก็บทบาทก็ปัตตภีเนี่ยจะเป็นนักเรียนนอกนะครับซึ่งเป็นคนที่มีอีโก้ตัวเองสูงมากเลยครับก็ซึ่งเขาเรียกว่าพอปัตตภีได้เนี่ยไปเติบโตที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็อยู่มาวันนึงเนี่ย
คุณแม่ก็เรียกตัวปัตตภีกลับมาที่ประเทศไทยอย่างเร่งด่วนเลยในกรณีอะไรไม่ทราบปัตตภีก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปัตตภีก็แบบโมโหแม่อะไรอย่างเงี้ยครับดำเรื่องในเรื่องก็ดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วรู้สึกยังไงเมื่อได้รับบทบาทเนี้ย ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่แรกไม่คิดว่าจะได้รับบทบาทนี้ครับก็เขามีการเขาเรียกว่ามีการแคสนะครับก็ได้ร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ครูที่มาเป็นคนกรรมการการตัดสินในการแคสนะครับก็คงจะเห็นแววอย่างเงี้ยก็เลยได้รับบทบาทนี้ได้ขึ้นมาครับ บทบาทไหนยากที่สุดอะคะ ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับโอ๊ตคิดว่าน่าจะเป็นของ ปัตตภีเนี่ยแหละครับ เพราะว่าปัตตภีเนี่ยออกทุกฉากเลยครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอตัวบทเนี่ยก็เยอะมากเยอะพอสมควรเลยครับครับ ขอบคุณนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจในการแสดงละครเวทีเรื่องเมล็ดพันธุ์เยาวชนปลูกรักปลูกพักดี1/70 พระราชาการเวลาประชาชน สามารถรับชมการแสดงได้ที่อาคารมงคลอาภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครวิทยาเขตพนิชยการพระนครในวันที่ 8-9 เมษายน พ.ศ. 2560 ค่ะ ชาบดีสถิรรัตน์ถ่ายภาพนัตนันตการไทยรายงานค่ะ